แม่แม่ถ้าวันนี้แม่ไม่ยอมรับความจริงนะวันนี้นุกบอกเลยว่าเราอยู่บ้านเดียวกันไม่ได้นุกพูดเลยนุกพูดเลยอย่ามองหน้าแล้วอย่าทำหน้าตาแบบนุกอย่างนี้นุกไม่ชอบ โอ๊ยชอบกับเสียงซาวมากแม่อะเอาเพื่อนๆคะวันนี้ขอเข้าเรื่องเลยนะเดี๋ยวนุกจะเล่นกดซาวหัดเล่นไปด้วยนะอย่าว่ากันนะคะเพื่อนๆนะวันนี้ แม่เอาดีๆเริ่มเข้าเรื่องเลยแม่น่าเกลียดอะแม่ดูมันสยองอะแม่ทำใหม่ดิทำอย่างนั้นทำแกล้งเพื่อนน่ากลัวเหมือนผีอะเหมือนผีน้อยน่ารักอะแคสเปอร์อะแม่เพื่อนๆวันนี้นะคะนุกมีอะไรบางอย่างที่จะมาเปิดเผยแม่เขาไม่เคยยอมรับวันนี้นุกจะให้แม่ยอมรับให้ได้รับอะไรแม่ต้องรู้ความจริงกับนุกทำได้อะไรความลับอะไรอย่างงั้นนุกบอกเลยนะนุกจะใช้พลังอันนี้จัดการแม่มาอย่างความเงียบโอเคค่ะเพื่อนๆเข้าเรื่องเลยนะสวัสดีค่ะนุกอาจจะอาจจะไม่ได้อ่านเมนต์อะไรนะคะพี่เนื่องจากว่านุกเพิ่งไปทำคอมพิวเตอร์มากับน้องแล้วเรียนรู้กันพูดตรงๆว่านุกกี้เป็นคนโง่เลยเรียนรู้ช้าคนอื่นเขาไปได้หมดคนอื่นเพจช่องอื่นอ่ะเขาไปได้หมดแล้วนะไปไกลกว่าหนูอีกแต่หนูเพิ่งจะได้แค่นี้ไอ้แคมไม่สอนก็ไม่เป็นแม่อย่ามาพูดแบบนี้นะแคมสอนเริ่มเรื่องเลยค่ะเมื่อกลางวันนี้แม่ไปไหนมาแม่พูดมาอย่าให้นุกโมโหนะวันนี้นุกจะตีแม่มันจะตีแม่วันนี้นุกจะตีแม่วันนี้นุกจะตีแม่เพื่อนๆคะคือว่าเมื่อกลางวันเนี้ยแม่เทพเขาออกไปข้างนอกออกไปไหนดอกบอกไปไหนเดี๋ยวนุกจะให้ดูคลิปด้วยความที่เมื่อกลางวันนี้นุกเหนื่อยมากนุกทำงานงงๆนุกไม่ได้เล่นทับผีนะเพื่อนๆต้องเข้าใจนุกด้วยนะว่าคือพูดจริงว่ามันเหนื่อยนุกก็เลยอยากไปพักผ่อนไม่ฟังเลยนะแล้วจะให้พูดทำไงอ่ะคือนุกก็ติดกล้องวงจรปิดใช่ไหมแม่เขาไม่รู้หรอกนี่ค่ะเพื่อนๆคือคลิปวิดีโอไปไหนแล้วล่ะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวไปไหนแล้ววิดีโอนี่คือคลิปวิดีโอเพื่อนๆแล้วนุกถามแม่บอกว่าแม่นุกบอกแล้วนะว่าแม่อย่าออกไปไหนทำไมแม่ไม่เชื่อนุกเชื่อมึงเป็นหมาเดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำแข็งลูกไปไหนนั่งอยู่นี่เชื่อมันอยู่ไม่ให้ไปจัดแล้วเชื่อมึงกันอยู่เฉยๆนะอย่าวันนี้เพื่อนๆมาดูกันนะคะนุกจะต้องทำให้แม่เทพยอมรับความจริงได้อยู่เฉยๆห้ามไปไหนมองกล้องและสารภาพความจริงมาเพื่อนๆเรามาเริ่มกันเลยนะคะเรามาเริ่มกัน มาแล้วหนึ่งดอกนี่คือรูปไข่แป๊บนึงเดี๋ยวเพื่อนๆดูก่อนเพื่อนๆดูนะดูสินุกบอกแล้วว่าอย่าให้เขาออกไปข้างนอกเขาแอบเปิดประตูออกไปแล้วออกไปไหนรู้ไหมออกไปไหนรู้ไหมซื้อก๋วยเตี๋ยวแดกไปซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วนุกบอกไหมว่าอย่าไม่บอกนุกไม่ไหวแล้วนุกไม่ไหวแล้วนี่ค่ะเพื่อนๆดูดิเพื่อนๆเห็นไหมแป๊บนึงนะเดี๋ยวนุกกอให้ดูเดี๋ยวนี่ไอ้นุกไปเพื่อนๆดูดิเนี่ยคุณแม่เขาเดินไปหยุดเฉยๆนะ
ไอ้เหี้ยกูเจ็บนะเนี่ยไอ้จัด นุกบอกแล้วไง ห้ามไปเพื่อนๆเห็นไหม เอ้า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 เนี่ยเพื่อนๆดูดิ เพื่อนๆอาจจะไม่เห็น เห็นชุดแดงไหมคะนุกซูมให้ เห็นชุดแดงไหม ไปซื้อก๋วยเตี๋ยว แม่ทำแบบนี้ได้ยังไง มึงจื้อกูไหมกูบอกมึงแล้วมึงไม่จื้อกู นี่ดูชุดแดงนี่เห็นไหมพี่ซูมให้ดู เนี่ยแล้วปากบอกว่าไม่ไหวแล้ว จะตายแล้ว ลู ถ้าก กูหิวว่าไอ้เหี้ย แม่อาจจะอยู่กับลูกไม่ได้ถึง10 ปี อาจจะอยู่ได้ไม่ถึง1 ปี ถ้า1 ปีไม่ต้องไปจำนะปันน่ะ แล้วเดินจ้อยอย่างนี้เนี่ยนะ แม่ทำกับลูกอย่างนี้ได้ไง ดูสิหลักฐานมันทำตามไหมใช่แม่ไหมแล้วถ้าแม่ล้มเป็นอัมพาตไปลูกจะอยู่ยังไง หน้านะหันมาทำไมตั้งไหนมึงทำไมไม่หันออกข้างนอกโดนล้าง แม่ ไอ้เหี้ย นุกบอกแล้วนะ ก็กูรำคาญว่ะ แม่รู้ไหมว่านุกเสียใจขนาดไหน โอ้ยมันไปใกล้เลยจะเอาชุดจีนเจ๊กันตายจัด นุกเริ่มกดเอฟเฟกต์ไปแล้วนะแม่นะ เนี่ยเพื่อนๆดูค่ะคนที่เพิ่งมา เนี่ยไปซื้อก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ดูนะพี่ความเก่งกาจของแม่หนูนะดู เดี๋ยวขอกอไปก่อน นี่นุกมีกล้องวงจรปิดนุกติดเลย นี่เดินไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเดินกลับมาแล้ว ดูสิดู เนี่ยเดินได้ยังไง แล้วปากบอกว่าไม่ไหวจะตายแล้ว นี่เงินหล่นมีการเก็บเงินอีก เนี่ยเพื่อนๆดูดิ ดู แบบนี้มันทำถูกไหมแม่มันทำถูกไหมฟังนุกสิทีหลังแม่จะไปทำแบบนี้ไหมทมันไม่ได้เพื่อนๆกรนะคะ ให้คนดูมาอีกนิดนึงนะคะนะว่าแม่เทพดื้อมากเลยคือนุกง่วงไงแล้วคราวที่แกอยากกินก๋วยเตี๋ยวนุกไม่อยากให้แกกินก๋วยเตี๋ยว เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวตามข้างทางมันมีผงชูรส โอ้ยที่ไหนก็มีตรงนั้นนะมึงจะมาตอแหลใจทำเป็นผู้ดีเดินเที่ยวเที่ยวตังเลย มันไม่ได้นะแม่มันผงชูรส คิดถึงข้ามันตายอีกจัด แล้วนุกเป็นเด็กกำพร้าไหม โอ้ยกระพายหนีเลยทีเที่ยว แม่จะทำแบบนี้ไม่ได้หันหน้ามาไม่ต้องดูมาดูกับนุกนี่ ทุย เพื่อนๆเดี๋ยวนุกให้ดูคลิปอีกรอบนึงดูดิเขาเก่งกล้าสามารถขนาดไหนเขาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วมันทำได้ยังไงแม่มันอย่างนี้มันไม่ถูกต้อง ดูสิดูเพื่อนๆแล้วเดินข้ามไปคิดดูมันอันตรายขนาดไหนอย่ามาทำหน้าอย่างนี้นะอย่ามาทำหน้าอย่างนี้นะลูกตีนะ หน้าหนังหนี อะไรนะ หน้าหนังหนี แม่ทำแบบนี้ไม่ถูกนะแม่ทำแบบนี้ไม่ถูกนะ กูเหนื่อยอันนี้ไปแจกตู้เย็น เนี่ยดูสิเพื่อนๆทีหลังจะทำให้แม่มึงมากูไม่ยอมกูจะตีแม่หนึ่งที เพื่อนๆไม่ยกตีกัน แม่มือเนี่ย ทีหลังจะทำไหมเอามา1 ที ไม่ไหวแล้วกูเหนื่อยกูจะนอนแล้ว ทีหลังจะทำไหม โอ๊ย ทีหลังจะทำไหมโอเคค่ะเพื่อนๆคือนุกกี้ไม่ให้แม่กินก๋วยเตี๋ยวไงเข้าใจเปล่าก็คือว่านุกกี้จะต้องสรรหากับข้าวเอง แต่หน้ากับข้าวก็ปรากฏแม่งที่ประตูไม่ให้กูแดกไอ้เหี้ย มันก็คือของดีสุขภาพต่อ เพ ตอ ราะ น ป้ามันแถลงเอาประตูให้กูแดกแต่ก๋วย ไม่ เตี๋ยว ได้แม่จะทำแบบนี้ไม่ได้ เตี๋ยวมันน้ำต้มมา นุกโมโหแล้วนะ หน้าหนังหนี นุกโมโหแล้วนะ รู้ดี นุกโมโหแล้วนะไปไหน กูตารู้เอาไปแก้ตู้เย็น เดี๋ยวนุกไปแช่เองอย่ามาทำกับนุกอย่างนี้นะสัญญา กูไว้กับไว้ใจมึงไม่ได้หรอกของทุกอย่างแม่งตั้งขนาดโรตีมันวางไว้กูต้องโยนทิ้งอีกวันไม่เห็น นุกจะใช้พลังนะคะเดี๋ยวนี้นุกใช้เป็นในพลังนี้ละกันสโตอีนัท โอ้ยช้างน้ำเว้ยไม่ได้ดูหุ่นตัวเองเลย
แม่อย่าว่านุ๊กอย่างนี้เพื่อนๆนุ๊กจะใช้พลังโซ่วินัยของความรักนะ หนุ่มแม่งมาเริ่มมาล่า ทีหลัง แฟนขับว่ะ ทีหลังแม่จะทำแบบนี้นะ โอ้ยเลิกพูดกับกูได้แล้วยิ่งเครียดกูไปนอนแล้ว โอเค ทีหลังห้ามทำอย่างนี้นะ อยากกินอะไรบอกนุ๊ก จัดกูบอกมึงได้ไหมมึงถือของขึ้นข้างบนเลยกูต้องนอนสันๆก้อยเดินไปจื้อ โอเค เนี่ยพูดเลยแหมมีการบอกนุกจัดเลย โอเคค่ะเพื่อนๆอย่างนั้นลากันไปแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆนะนุกกี้จะต้องไปตกลงกับคุณแม่ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนะจ๊ะวันนี้นุกกี้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะ แค่มาลองเสียงซาวด์เฉยๆนะคะนะคิดว่าเป็นยังไงบ้างถ้านุกกี้กดถูกนะคะนุกกี้ว่ามันก็จะทำให้คลิปของนุกกับแม่เทพสนุกและไม่น่าเบื่อแล้วพี่น้องนุกคิดว่าอย่างนั้นนะคะ หลายๆคนก็แบบแบบอยากให้นุกกี้อัปเดตอะไรใหม่ๆนุกกี้พยายามไงแต่นุกกี้โง่ไงเพื่อนๆคือนุกกี้โง่อะแล้วมันเพิ่งจะมาฉลาดตอนเนี้ยพี่เข้าใจปะกูพูดตรงๆเลยนะนุกเหนื่อยมากหัวมันเลย หัวมันหัวเหนียวเลย หัวมันหัวเหนียวเลยนะคะนะเพิ่งจะทำเป็นเนี่ยนะคะนะไงก็ขอบคุณมากๆค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่นะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะคะนะแม่เทพเขาเหนื่อยแล้วนะจ๊ะนะไปแล้วบ๊ายบาย